สวัสดีครับสวัสดีนะครับตอนนี้นะครับสวัสดีนักเลงเครื่องเสียงทุกท่านนะครับมารีวิวกันอีกคลิปนะครับผมตัวนี้นะครับรถ4 ประตูวีโก้นะครับผมตอนนี้ได้มาแก้ตู้นะครับก็รถคันนี้อยู่ในประตูน้ำด้วยนะครับเห็นพวกผมทำบ่อยก็เลยลองเอาเข้ามาแก้ตู้ดูนะครับเสียงกลางก็เป็นของทางร้านทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตู้ซับเบสนะครับตู้ซับเบสได้เปลี่ยนตู้ใหม่เอาดอกใหม่ใส่ให้เลยนะครับผมเสียงกลางเป็นของแบรนด์ทางร้านนะครับผมนะครับฟังรีวิวได้เลยนะครับสำหรับนักเลงเครื่องเสียงนะครับผมเจอมาเยอะแล้วนะครับผมอยากเจอนะครับตอนนี้นะครับแล้วเขาก็รับแอนดูว่าดีใจแท้หนอดูเลยทักแชทไปน้องว่าเห็นยังอยู่เขาก็เลยตอบมาว่ากินข้าวอยู่ให้อดใจรอสักครู่กินข้าวแล้วสิแชทกลับอีฉันก็รอจนมาฮอดมื้อนี้เป็นเวลา3 ปีเห็นจะได้อันนี้ไอ้คือสิอ้วนเป็นควายไอ้คือสิใหญ่คือสาเห็นไอ้สิเขาโดนปาน ตอนนี้เบสออกข้างหน้านะครับ จับทงจับสิโคตาน้องหาฉันเจอจนโทรศัพท์น้องหาป่านนี้เป็นสิท้องแตกตา มือนั้นหนูแอดเฟซบุ๊กผู้บ่าวอันหนึงไปบ่บอกดอกว่าเป็นไผเจ้าหูเองเป็นเวลา18 นาฬิกาเข่งหนูนั่งจอมนั่งเล่นว่าเขาสิรับแอดบ่แล้วเขาก็รับแอดหนูมาดีใจแท้หนอหนูเลยทักแชทไปน้องว่าเห็นยังอยู่ เขาก็เลยตอบมาว่ากินข้าวอยู่ให้อดใจรอสักครู่กินข้าวแล้วสิแชทกลับอีฉันก็รอจนมาฮอดมื้อนี้เป็นเวลา3 ปีเห็นจะได้ป่านนี้ไอ้คือสิอ้วนเป็นควายไอ้คือสิใหญ่คือสา นะครับตอนนี้นะครับมาฟังเบสในรถแรงๆนะครับครับสำหรับนักเลงเครื่องเสียงนะครับอยากรู้นะครับเข้ามาเจอผมนะครับเบสแรงไม่แรงการกันไม่ชัดนะครับเข้ามาหาผมนะครับรีวิวนี้โคตรโหดนะครับรีวิวนี้โหดมากนะครับ
บอกไปนะครับ ประตูคู่นี้นะครับประตูหน้านะครับ8 นิ้วนะครับที่ผมใส่ให้นะครับไม่ได้ปาดรถใดๆทั้งสิ้นนะครับ8 นิ้วนะครับประตูหน้านะครับเป็นแบรนด์ของทางร้านเลยนะครับผม ช่างต้อมครับพาไปดูตู้หน่อยครับตู้เป็นลักษณะยังไงครับ ตัวนี้นะครับโอ้อยู่ข้างในมันเอาออกไม่ได้วีโก้เนี่ยครับตู้จะตรงนี้เลยคนที่มันชอบชอบบอกรักพอเมาแล้วขับก็ชอบรักให้รักก็รักกับใครต่อใครก็โซเชียลว่าต้องคบกันจริงหรือเปล่า ก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนดูคลิปผมนะครับก็นะครับนักเลงเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ ก็ดูสภาพผมเลยนะครับลุยไม่ลุยนะครับลุยมากนะครับ ก็ลำโพงนะครับผมใช้ของแบรนด์ทางร้านนะครับลำโพง8 นิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับแหลมของทางร้านแล้วก็ 6.5 ประตูหลังนะครับ แล้วก็ใส่แหลมนะครับทั้ง4 ประตูนะครับ ก็ตัวนี้นะครับฝากนะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ทางร้านนิรันดร์คาร์โปรเจกต์ประตูน้ำขอนแก่นแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับRB Reborn นะครับแล้วก็ช่องทางนิรันดร์คาร์โปรเจกต์ประตูน้ำขอนแก่นนะครับทาง YouTube นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับนะครับฝากถึงนักเลงเครื่องเสียงเลยนะครับถ้าอยากรู้นะครับมีไททันอีกอันหนึงนะครับก็คือนะครับจะถูกจะแพงอยู่ที่แรงดันของลูกค้านะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม